สวัสดีค่ะห้างขายไข่มุกและเพชรพลอยค่ะวันนี้จะมาแนะนำต่างหูไข่มุกดีไซน์น่ารักบนตัวเรือนเงินแท้แบบอย่างดีให้ได้รับชมกันค่ะงานชิ้นนี้นะคะเราสามารถสวมไข่มุกไว้ด้านบนหรือด้านล่างก็ได้ตามใจชอบค่ะไข่มุกมีขนาดอยู่ที่ 5.5 มิลลิเมตรนะคะเป็นไข่มุกน้ำงามไม่มีตำหนิเลยค่ะท่านที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ทั้งทางออนไลน์และหน้าร้านเลยค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ